ที่บ้านของผมเวลาเครื่องใช้ไฟฟ้ารวนๆจนจะพังเนี่ยเปิดติดไม่ติดบ้างมีวิธีซ่อมแบบหนึ่งที่ผมเห็นพ่อแม่มักจะทำบ่อยๆครับนั่นคือการทุบมันครับใช่ครับทุบเขย่าคว่ำเป่าตบตีเตะต่อยทำร้ายมันจนกว่ามันจะติดนี่แหละแต่แล้วมันก็ดันกลับมาทำงานได้เฉยเลยจนบางทีเวลาผ่านไปเวลาผมเจอเรื่องแบบนี้แล้วคิดอะไรไม่ออกก็ทำตามวิธีนั้นบ่อยๆครับขมับแม่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมันถึงได้ผลมันมีหลักการหรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญไอการทุบตีเครื่องไฟฟ้าเนี่ยมันคือการซ่อมจริงๆหรือเปล่าโอ้ยขอหน่อยเถอะโอ้พอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อยก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยอยากจะให้ช่วยกดซับได้ไหมครับ Subscribe นะครับเพื่อที่เราจะได้ทำคอนเทนต์ชวนคิดแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆทุกสัปดาห์ครับอ่ะเข้าเรื่องแปลกแต่จริงครับไอ้วิธีซ่อมแบบนี้มันมีชื่อเรียกอย่างจริงจังด้วยครับนั่นก็คือ percussive maintenance หรือว่าการซ่อมด้วยการเคาะครับมันมีศัพท์แบบนี้แสดงว่าทั่วโลกมันก็ทำครับไม่ใช่แค่ในไทยโดยหลักของมันไม่มีอะไรมากครับก็คือสัมผัสมันให้รุนแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับไม่ว่าจะทุบหรือว่ากดปุ่มให้มิดเขย่าแรงๆหรือตะแคงเปลี่ยนท่าและไอ้ความรวนเรของเครื่องไฟฟ้าเนี่ยก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเผลอๆยิ่งหงุดหงิดที่มันงองแงเนี่ยเรายิ่งใช้อารมณ์ตีแรงเท่าไหร่มันยิ่งรีบหายให้เราซะงั้นพูดเพราะเหรอแต่ความคิดเนี่ยผิดถนัดครับมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยครับการใช้อารมณ์เนี่ยแล้วสาเหตุของมันจริงๆที่ทำให้เครื่องมันกลับมาใช้งานได้เนี่ยคืออะไรกันแน่ตอบแบบทุบดินเลยก็คือความแรงมันไปกระตุ้นระบบที่มีปัญหาจริงๆครับวาระสุดท้ายของมึง มาถึงแล้วอย่างเช่นข้อต่อหลวมมักจะเกิดจากความร้อนในการใช้งานนะครับทำให้เกิดการขยายตัวขั้วมันก็เลยหลุดเล็กน้อยไอการตบเนี่ยก็เลยทำให้มันกลับไปติดกันอีกครั้งหนึ่งฝุ่นหรือสนิมเกาะแรงกระแทกก็ทำให้สิ่งสกปรกมันออกไปครับหรือว่ากลไกมอเตอร์ติดขัดแรงสั่นสะเทือนช่วยให้ชิ้นส่วนที่ฝืดเนี่ยขยับได้อีกครั้งหนึ่งหรือหัวอ่านเลเซอร์อ่านไม่ติดการตะแคงก็จะทำให้การอ่านแผ่นเนี่ยมันง่ายขึ้นครับผมจำได้เลยตอนนั้นได้ยินเสียง PS2 ติดขึ้นมาเนี่ยโคตรโล่งใจที่ว่ามาเนี่ยครับฟังดูมันมักจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยเก่าใช่ไหมครับพวกกลไกเยอะๆแต่รู้ไหมครับไอการตบเนี่ยมันก็ใช้ได้กับเครื่องไฟฟ้าที่ซับซ้อนอย่าง Apple ได้เหมือนกันในช่วงต้น 1980 Apple III ประสบปัญหาความร้อนสะสมเนื่องจากมันไม่มีพัดลมระบายความร้อนครับซึ่งผลมันก็มาจากสตีฟ จ็อบส์แกเนี่ยอยากให้เอาออกไปครับเครื่องมันจะได้บางแต่มันก็ส่งผลให้ชิปบางตัวหลุดออกจากซ็อกเก็ตเมื่อมันร้อนมากๆครับผู้ใช้บางรายพบว่าการยกเครื่องขึ้นประมาณ 2-3 นิ้วและปล่อยลงบนพื้นแข็งเนี่ยสามารถช่วยให้ชิปมันกลับเข้าที่และเครื่องก็ทำงานได้อีกครั้งหนึ่งเครื่องคอมของผมมันรวนๆนะครับโอ้คุณลองทุ่มมันลงพื้นหรือยังล่ะครับแม้แต่ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วง Percussive Maintenance ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับในภารกิจอพอลโล 12 ครั้งที่ 2 ที่มนุษย์เนี่ยขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์อลัน แอลบีมหนึ่งในนักบินอวกาศที่มีภารกิจที่ต้องตั้งกล้องบนดวงจันทร์เนี่ยแล้วปรากฏว่ามีกล้องบางตัวเนี่ยดันใช้การไม่ได้ขึ้นมาซะงั้นมีเสียงบันทึกของเขาแจ้งกับ NASA ตอนนั้นว่าเขาจึงใช้วิธีทุบมันครับทุบมันด้วยค้อนนี่แหละครับจนมันพอกลับมาใช้งานได้ผมคิดว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วแหละ NASA ก็ตอบกลับครับว่าใช้ทักษะได้ดีมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าเราคงไม่ค่อยรู้กันมาก่อนครับว่ามันมีหลักการที่แก้ปัญหาได้จริงๆอย่างที่พูดไปนะครับเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ดูผิดกับ common sense เนาะเพราะว่ายิ่งของพังเนี่ยยิ่งทุบมันก็ควรจะยิ่งพังไปอีกไม่ใช่หรอแต่ว่าด้วยที่เราเห็นคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่เราทุบกันมาเราลองทำบ้างแล้วมันก็ได้ผลครับก็เลยกลายเป็นพฤติกรรมเรียนแบบนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่มันจะได้ผลถูกต้องไหมครับเพราะการตบเนี่ยมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาได้ถูกทุกจุดนะแล้วทำอย่างไรล่ะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งตบแล้วนะครับแล้วลุ้นว่านี่คือวิธีการที่ถูกหรือว่ากำลังทำให้มันพังกว่าเดิมคำตอบง่ายๆครับก็รู้ว่าต้องซ่อมยังไงใช่ไหมล่ะครับดังนั้นมันก็เลยมีนโยบายนี้อยู่ครับชื่อว่า Right to Repair นั่นคือการสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงการซ่อมได้ง่ายถูกและก็ปลอดภัยแต่เรื่องการซ่อมมันมีประเด็นน่าสนใจอยู่ครับก่อนที่เราจะไปที่นโยบาย Right to Repair เนี่ยผมขอพาอ้อมไปดูเรื่องวัฒนธรรมการซ่อมก่อนอีกนิดหนึ่งครับลองนึกถึงเวลาที่ข้าวของเราพังดูครับปกติแล้วเราเลือกที่จะทิ้งซื้อใหม่หรือว่าเลือกที่จะหาวิธีซ่อมมันครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเลือกที่จะซื้อใหม่เลยนะครับเพราะมันง่ายดีเนาะ
แต่ในหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยเขาพยายามจะสร้างค่านิยมให้ประชาชนของเขามีวัฒนธรรมการซ่อมก่อนครับเพื่อที่จะได้ไม่เพิ่มปริมาณขยะโดยใช่เหตุซึ่งเขาก็ใช้วิธีจัดการด้านภาษีแทนครับเช่นในสวีเดนเนี่ยครับตั้งแต่ปี 2017 มีการลดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT สำหรับบริการการซ่อมแซมจาก 25% เหลือแค่ 12% สำหรับสินค้าบางประเภทครับเช่นจักรยานรองเท้าเสื้อผ้าเพื่อจูงใจให้ประชาชนเนี่ยซ่อมก่อนที่จะซื้อใหม่หรือลดหย่อนภาษีรายได้สำหรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนภายใต้ระบบอันนี้อ่านไม่ออกครับ Google ช่วยด้วยครับ Rengöring, underhåll, tvätt โดยลดได้ถึง 50% ของค่าแรงหรืออย่างในฟินแลนด์ก็จะมีระบบการศึกษาที่เน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำครับตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงประถมเด็กๆเนี่ยจะถูกสอนให้รู้จักการซ่อมแซมและนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ครับเช่นการซ่อมเก้าอี้ไม้ที่หักหรือนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่นใหม่ๆและยังมีวิชาที่เรียกว่าอันนี้ Google ช่วยด้วยเหมือนกันครับ slöjd ซึ่งเป็นวิชาภาคบังคับในโรงเรียนประถมและมัธยมต้นเน้นการฝึกทักษะงานไม้โลหะและสิ่งทอเพื่อเสริมสร้างการคิดสร้างสรรค์และก็ทักษะการแก้ปัญหาเยอรมันเองก็ฝึกฝนให้ซ่อมของเป็นตั้งแต่มัธยมครับทักษะช่างเนี่ยถูกยกย่องให้มีเกียรติเทียบเท่ากับการเรียนมหาลัยและที่สำคัญมีการวางมาตรฐานระดับชาติควบคุมการฝึกช่างอย่างเข้มงวดครับก็ไม่แปลกครับที่คนตะวันตกจะมีค่านิยมที่จะซ่อมแซมข้าวของก่อนนะครับเพราะบิ้วกันมาตั้งแต่เด็กเนาะแน่นอนครับเมื่อเราพยายามที่จะผลักดันเรื่องการซ่อมเนี่ยมันก็ต้องมีคนเสียประโยชน์เนาะแล้วมันจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากผู้ที่ขายสินค้านี่แหละครับเพราะถ้าคนยังมัวซ่อมเนี่ยของใหม่ๆมันก็คงไม่มีใครซื้อใช่ไหมล่ะครับจึงเกิดเทคนิคที่เรียกว่า planned obsolescence ครับหรือว่าการวางแผนให้สินค้าหมดอายุล่วงหน้าครับพูดง่ายๆคือออกแบบให้มันพังครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ Genius. ซึ่งเหตุผลดั้งเดิมของมันเนี่ยก็คือช่วงยุคหลังสงครามโลกนะครับสินค้าต่างๆเนี่ยมันดันทนทานเกินไปครับจนเศรษฐกิจมันซบเซาเพราะไม่มีใครซื้ออะไรใหม่เลยครับนักเศรษฐศาสตร์อย่างเบอร์นาร์ดลอนดอนก็เสนอไว้ในปี 1932 ครับว่าเราควรจะกำหนดอายุการใช้งานของสินค้าให้หมดอายุโดยตั้งใจเพื่อให้เศรษฐกิจเดินต่อไปได้แต่ก็นั่นแหละครับปัจจุบันการใช้เทคนิคนี้ก็ดูจะถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสมอยู่บ่อยครั้งครับเช่นในปี 2017 Apple ถูกจับได้ว่า iOS บางเวอร์ชันทำให้ iPhone รุ่นเก่าเนี่ยช้าลงครับซึ่ง Apple ก็ยอมรับและให้ผลว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องดับกระทันหันเมื่อลูกค้าใช้แบตเตอรี่ที่เสื่อมแล้วแต่ก็ถูกฟ้องครับเพราะผู้ใช้มองว่าเป็นการบีบให้ต้องซื้อเครื่องใหม่ที่เป็นรุ่นใหม่กว่าหรืออย่างหลอดไฟที่มีอายุสั้นโดยตั้งใจครับเรื่องนี้ถูกเปิดโปงในสารคดีชื่อ The Light Bulb Conspiracy ปี 2010 นะครับเคยมีสมาคมหลอดไฟ Phoebus Cartel ที่ถูกกล่าวหาว่าจำกัดอายุหลอดไฟไว้ที่ 1,000 ชั่วโมงครับทั้งที่เทคโนโลยีในขณะนั้นเนี่ยทำได้ดีกว่านั้นมากครับก็ถูกกล่าวหาว่าทำเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องซื้อใหม่เรื่อยๆครับก็อ้อมเสร็จแล้วครับทีนี้เรามาที่นโยบาย Right to Repair กันดีกว่าฮะอย่างที่เราอ้อมไม่เห็นครับว่าสิทธิการใช้ข้าวของเนี่ยมันควรจะเป็นที่ตัวเรากำหนดได้เองครับมากกว่าที่จะเป็นเหล่าผู้ค้าจะวางแผนให้เราอย่างเกินพอดีครับว่าเราควรจะพังเมื่อไหร่ควรจะซ่อมเมื่อไหร่ควรจะใช้ตอนไหนใช่ไหมครับดังนั้นนโยบายนี้จึงตั้งใจให้เรามีสิทธิ์ในการซ่อมสินค้าตัวเองได้อย่างอิสระครับซึ่ง Right to Repair เนี่ยเรียกร้องอะไรบ้างใจความสำคัญของมันเนี่ยก็คือว่าข้อแรกเราต้องเข้าถึงคู่มือการซ่อมครับผู้ผลิตเนี่ยควรเปิดเผยข้อมูลให้แก่สาธารณะครับไม่ผูกขาดไว้กับศูนย์บริการเท่านั้นข้อ 2 เข้าถึงอะไหล่และเครื่องมือได้ครับร้านซ่อมอิสระหรือผู้ใช้งานเองเนี่ยสามารถซื้ออะไหล่ได้ในราคาที่สมเหตุสมผลครับข้อ 3 ครับสามารถซ่อมเองหรือให้ร้านอิสระเนี่ยซ่อมได้โดยไม่หมดประกันครับโดยไม่มีเงื่อนไขว่าห้ามเปิดฝาหรือว่าต้องซ่อมกับศูนย์เท่านั้นครับข้อ 4 ไม่บล็อกซอฟต์แวร์ครับเช่นบางแบรนด์เลือกที่จะล็อกเครื่องครับเมื่อเปลี่ยนหน้าจอที่ไม่ผ่านศูนย์นะครับแม้ว่าไอ้จอนั้นน่ะก็จะเป็นจอแท้อยู่ดีครับโดยสรุปก็คือนโยบายนี้พยายามที่จะให้อำนาจเราที่สามารถซ่อมเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาบริษัทสินค้าจนเกินไปครับคิดว่าไงครับมันเป็นไปได้ไหมในขณะที่ไทยเนี่ยก็มีความพยายามที่จะผลักดันแนวคิดนี้อยู่บ้างครับโดย Thailand Environment Institute นะครับและมหาวิทยาลัยรังสิตได้ร่วมมือกันกับ SEAPPI ในการผลักดันแนวคิด Right to Repair นี่แหละครับให้เป็นไปได้ในประเทศไทยเพราะว่าเรายังไม่มีกฎหมายที่ว่าด้วยสิทธิการซ่อมเลยครับหากเรามีต่อไปเราอาจจะไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาด้วยการตบตีเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างบ้าคลั่งขมับแม่หรือว่าทิ้งแล้วก็เสียเงินซื้อใหม่ในทันทีนะครับเรายังมีอีกช้อยหนึ่งครับในการเลือกที่จะซ่อมอย่างถูกวิธีด้วยตัวเองหรือว่าเดินไปหาช่างได้โดยไม่ต้องกังวลครับถ้าเป็นแบบนั้นก็น่าจะดีใช่ไหมล่ะครับ
แต่สุดท้ายนี้การตบก็ยังสำคัญครับเพราะคุณจะช่วยให้เราไปต่อได้ด้วยการตบครับตบปุ่ม Subscribe นี่เลยครับแรงเท่าที่จะทำได้ครับไม่มีพังแน่นอนครับมีแต่หาคอนเทนต์มาให้คุณนั่งฟังได้ทุกอาทิตย์ครับดังนั้นกดเลยครับส่วนคนที่กดอยู่แล้วก็ไม่ต้องกดครับกดฟังอย่างเดียวครับเพราะเดี๋ยวจะอันซับพูดทำไมครับเนี่ยยังไงก็ขอบคุณนะครับ